สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการมีรายงานว่าเมื่อวันที่15เมษายน2568ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนตกหนักและน้ำท่วมเมืองนอกจากนี้ยังมีตึกสูงที่เคยทรุดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงและเกิดถล่มลงมาภายในคลิปของชาวเมียนมาที่เปิดเผยลง TikTok เปิดเผยให้เห็นถึงสภาพของตึกสูงเดิมทีสภาพเอียงเมื่อโดนฝนกระหน่ำก็ทำให้ตัวอาคารถล่มลงมานับเป็นเรื่องโชคดีที่ภายในตึกไม่มีคนอาศัยอยู่พร้อมแจ้งเตือนประชาชนที่เดินอยู่บริเวณถนนให้ระมัดระวัง